นกี่อันแล้วอ่ะ ไปกินอะไรนะ ฮะ2 อัน กี่อันนะ3อันเลยเหรอ เยอะมากเลย อันเดียว กินกี่อันแล้วครับ ไปว่าที่ไหน กินอันเดียวเหรอ ว่าที่นี่เหรอ 2 อัน อุ้ยแต่พี่งูกินตั้ง3 อันใช่ไหม ใ